โรคถุงน้ำในไตนะคะก็เป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่พบบ่อยมากที่สุดนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะแล้ววันนี้ค่ะหมอพูดถึงโรคทางกรรมพันธุ์โรคหนึ่งนะคะซึ่งเป็นโรคที่พบบ่อยมากที่สุดของคนไข้ไตที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์นั่นก็คือโรคถุงน้ำไตค่ะโดยโรคนี้นะคะก็คือโรคถุงน้ำไตค่ะที่จริงแล้วไตของคนเราก็คือมีอยู่2ข้างนะคะซึ่งในไตของเราที่เป็น2ข้างค่ะก็จะมีเนื้อไตค่ะเต็มไปหมดทั้ง2ข้างนะคะในเนื้อไตก็คือหน่วยกรองหน่วยการทำงานของไตนั่นเองแต่ว่าสำหรับคนไข้ที่มีถุงน้ำไตค่ะตรงเนื้อไตที่เป็นปกตินะคะก็จะโดนส่วนที่เป็นถุงน้ำเกิดขึ้นในบริเวณนั้นดังนั้นในถุงน้ำของไตค่ะยิ่งถ้าเกิดมีจำนวนมากเท่าไหร่ซึ่งถุงน้ำไตก็จะมีทั้งสองข้างเช่นกันนะคะก็จะมีขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กๆเลยจนถึงขนาดใหญ่นะคะจะมีขนาดที่แตกต่างกันไปค่ะยิ่งมีจำนวนมากเท่าไหร่ยิ่งมีขนาดใหญ่เท่าไหร่ก็จะไปเบียดบังเนื้อไตมากขึ้นเท่านั้นนะคะพอมีเนื้อไตทำงานน้อยลงก็จะทำให้มีค่าการทำงานของไตที่แย่ลงมีเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตที่แย่ลงนั่นเองนะคะดังนั้นคนไข้ที่มีถุงน้ำไตจำนวนมากที่เป็นโรคทางกรรมพันธุ์ค่ะถือเป็นคนไข้ที่มีไตเรื้อรังโรคหนึ่งนะคะซึ่งอาการของโรคนี้นะคะก็มีอยู่ด้วยกันหลากหลายอย่างค่ะเริ่มจากคนไข้อาจจะไม่มีอาการแสดงใดเลยนะคะเป็นเวลานานมากเลยค่ะเป็น10 ปีนะคะจนเมื่อคนไข้เข้าสู่ช่วงอายุประมาณสัก30-40 ปีค่ะอาจจะเริ่มแสดงอาการซึ่งอาการก็จะมีหลากหลายอย่างเช่นมีความดันโลหิตสูงนะคะมีปวดหลังบริเวณชายโครงได้ค่ะหรือว่าบางทีค่ะอาจจะรู้สึกว่าท้องโตขึ้นก็ได้นะคะบางคนก็จะรู้สึกว่าคลำได้ก้อนอยู่ในช่องท้องค่ะถ้าเกิดตรวจปัสสาวะนะคะก็อาจจะพบมีความผิดปกติได้อย่างเช่นพบโปรตีนหรือว่ามีเม็ดเลือดแดงเพิ่มในปัสสาวะค่ะนอกจากนี้ก็อาจจะมีนิ่วหรือว่ามีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้นะคะถ้าเกิดมาช่วงหลังๆนะคะที่เริ่มมีการทำงานของไตแย่ลงมากแล้วค่ะคนไข้อาจจะมีอาการของเหมือนคนไข้ไตเรื้อรังทั่วไปนะคะที่พอไตเริ่มแย่ๆค่ะก็จะมีอาการต่างๆเช่นมีบวมมีซีดมีอ่อนเพลียเบื่ออาหารเช่นนี้เป็นต้นนะคะนอกจากนี้ก็อาจจะมีความผิดปกติของอวัยวะอื่นๆร่วมด้วยนะคะจะไม่ได้มีเรื่องของไตผิดปกติเท่านั้นนะคะเช่นมีความผิดปกติเรื่องของสมองตับหรือว่าลำไส้เล็กอย่างนี้เป็นต้นนะคะอย่างเช่นในเรื่องของสมองค่ะคนไข้ประมาณ 10% ของคนไข้ที่มีถุงน้ำไตค่ะจะมีเรื่องของหลอดเลือดสมองโป่งพองด้วยนะคะดังนั้นบางคนที่อาจจะไม่เคยตรวจร่างกายมาก่อนแล้วก็ที่จริงคนไข้มีถุงน้ำในไตค่ะซึ่งถ้าเกิดมีโรคหลอดเลือดสมองโป่งพองร่วมด้วยค่ะคนไข้อาจจะมาด้วยอาการปวดหัวแล้วก็มีโอกาสที่เส้นเลือดสมองที่โป่งพองเนี่ยค่ะจะแตกอาจจะมีอาการหนักขนาดถึงเสียชีวิตได้นะคะสรุปก็คือในผู้ป่วยถุงน้ำในไตที่มีสาเหตุจากกรรมพันธุ์ค่ะอาการเริ่มแรกก็คือคนไข้มักจะปวดท้องหรือว่าปวดบริเวณชายโครงนะคะแล้วก็ตรวจปัสสาวะก็จะมีเลือดในปัสสาวะค่ะในอาการแบบนี้ค่ะก็มักจะเจอในคนที่อายุ 30-40 ปีขึ้นไปแล้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มีญาติเป็นโรคถุงน้ำไตค่ะโรคนี้เป็นโรคที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์นะคะดังนั้นคนที่เป็นญาติกันค่ะโดยเฉพาะพี่น้องท้องเดียวกันเนี่ยมีโอกาสที่สมมติถ้าเกิดพี่น้องเราเป็นโรคนี้นะคะตัวเองจะเป็นเนี่ยประมาณ 50% เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นมีญาติเป็นอย่างเงี้ยก็ยังมีโอกาสที่เราจะอาจจะเป็นก็ได้นะคะดังนั้นก็ควรจะต้องมาตรวจสุขภาพนั่นเองนะคะโดยถ้าเกิดสงสัยว่าอาจจะเป็นโรคนี้หรือเปล่านะคะสิ่งที่จะต้องตรวจก็มีอยู่อย่างน้อย3อย่างนะคะอันแรกก็คือตรวจเลือดค่ะว่าการทำงานของไตเป็นยังไงตรวจปัสสาวะดูว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะไหมดูว่ามีเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะหรือเปล่านะคะแล้วก็อาจจะตรวจอัลตราซาวด์สแกนคอมพิวเตอร์หรือว่า MRI นะคะโดยส่วนใหญ่หมอก็จะเลือกให้เป็นอัลตราซาวด์ก่อนนะคะ
ที่จริงถุงน้ำไตมีหลายอย่างนะคะ บางคนไปอัลตราซาวด์เจอจากการตรวจร่างกายค่ะ เจอถุงน้ำในไตก็ใจเย็นๆก่อนนะคะ บางคนก็เป็นโรคถุงน้ำไตแบบที่หมอเล่าให้ฟัง อันนี้จะหมายถึงคนไข้ที่มีถุงน้ำไตจำนวนมากแล้วก็มีอยู่2ข้างเลยนะคะ แล้วก็เป็นโรคทางกรรมพันธุ์ค่ะ แต่ว่าโดยทั่วไปของถุงน้ำไตจะมีหลายแบบนะคะ ถุงน้ำไตบางอย่างก็ไม่ใช่โรคกรรมพันธุ์นะคะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ